ความตั้งใจในการพัฒนาตัวเองจะไม่มีทางครับไม่มีทางเกิดขึ้นโดยบังเอิญเมื่อเราพ้นจุดที่สำคัญของชีวิตการพัฒนาตัวเองจะไม่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติแต่จะเกิดขึ้นจากความตั้งใจครับหากคุณคิดจะพัฒนาตัวเองคุณจะต้องรู้จักตัวเองเสียก่อนการรับมือกับประสบการณ์เลวร้ายได้ดีจะนำไปสู่การเติบโตที่ยิ่งใหญ่หากเราอยากได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งมาเราจะต้องยอมแลกบางสิ่งไปถ้าคุณรักในการพัฒนาตัวเองครับทุกท่านโปรดกด Subscribe ให้ The Library เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของ1 ล้านซับด้วยครับได้ไหมครับกดข้างล่างเลยครับในเอพิโซดนี้ครับเราจะมาพูดถึงหนังสือของคุณจอห์นซีแม็กซ์เวลล์กันอีกครั้งหนึ่งผมจำได้ว่าผมเคยทำ15 กฎทองของการพัฒนาตัวเองซึ่งในเอพิโซดนี้ผมจะนำแต่ละกฎครับมาค่อยๆไล่เรียงและผมอยากให้คุณผู้ฟังเอาคู่มือที่จะไปเพิ่มทีละกฎซึ่งคู่มือแต่ละคู่มือนะครับจะเป็นแนวทางที่ผมร่วมสร้างขึ้นมาเองและผมเชื่อว่ามันจะพัฒนาชีวิตของท่านไปต่อจากนี้ครับคอนเซปต์ของหนังสือเล่มนี้ก็คือหากคุณต้องการพัฒนาตัวเอง15 กฎนี้ครับไม่ว่าคุณจะอยากพัฒนามิติใดๆก็ตามมันจะส่งผลลัพธ์ที่ดีต่อความปรารถนาของคุณกฎที่1คือกฎแห่งความตั้งใจครับคุณจอห์นซีแม็กซ์เวลล์เขาบอกแบบนี้ครับความตั้งใจในการพัฒนาตัวเองจะไม่มีทางครับไม่มีทางเกิดขึ้นโดยบังเอิญดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องมาดูก่อนเลยก็คือมันจะมีกับดักอยู่ไม่กี่ข้อครับที่จะทำให้คนไม่กล้าพัฒนาตัวเองสิ่งต่อไปนี้ผมจะให้คุณผู้ฟังมาลองทำเช็คลิสต์ดูนะครับเช็คลิสต์ตัวที่1ช่องว่างแห่งการทึกทักเอาเองฉันคิดว่าตัวเองจะพัฒนาขึ้นโดยอัตโนมัติหนังสือเล่มนี้ครับเขาบอกว่าจริงอยู่ครับในวัยเด็กร่างกายของเราความรู้ความคิดของเราจะค่อยๆพัฒนาขึ้นไปโดยอัตโนมัติแต่เมื่อถึงจุดหนึ่งซึ่งแต่ละคนจะมีจุดเป็นของตัวเองนะครับเราจะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองนั่นหมายความว่าเมื่อเราพ้นจุดที่สำคัญของชีวิตการพัฒนาตัวเองจะไม่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติแต่จะเกิดขึ้นจากความตั้งใจครับอันนี้คือกับดักตัวแรกกับดักตัวที่2ช่องว่างแห่งความรู้ฉันไม่รู้ว่าจะพัฒนาตัวเองอย่างไรคนที่ต้องการพัฒนาตัวเองแน่นอนใช่ไหมครับว่าจะต้องรู้ว่าจะไปทิศทางไหนอยากจะเก่งขึ้นในเรื่องอะไรเขาบอกว่าชุดเครื่องมือนี้เป็นตัวปิดช่องว่างแห่งความรู้ณเวลานี้ทุกท่านกำลังฟังความรู้จากพอดแคสต์นี้อยู่คุณก็กำลังหาแนวทางบางอย่างเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองดังนั้นกับดักตัวที่2ตอนนี้เรากำลังเอาชนะอยู่ครับกับดักตัวที่3ช่องว่างแห่งจังหวะเวลายังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสมตามแบบฉบับหนังสือเล่มนี้ครับคุณจะไม่มีทางพร้อมเลยจนกว่าคุณจะได้เริ่มต้นลงมือทำมองหาโอกาสมากกว่าที่จะจมจ่ออยู่กับอุปสรรคช่องว่างตัวที่4ช่องว่างแห่งความผิดพลาดการกลัวความผิดพลาดนั่นเองช่องว่างตัวที่5ช่องว่างแห่งความสมบูรณ์แบบประมาณว่าฉันจะต้องหาวิธีที่ดีที่สุดให้เจอก่อนที่จะเริ่มลงมือทำผลลัพธ์ก็คือการลงมือทำมันก็ไม่เกิดอันนี้คือ5ช่องว่างหลักๆของกฎตัวแรกครับดังนั้นหากคุณอยากจะพัฒนาตัวเองคุณต้องตั้งใจที่จะพัฒนาตัวเองครับผมเลยจะมีชุดคำถามเปรียบเสมือนเวิร์กช็อปสำหรับพอดแคสต์นี้นะครับคุณผู้ฟังพอจะบอกผมได้ไหมครับหนังสือพัฒนาตัวเอง5เล่มที่คุณรู้จักคือหนังสือเล่มอะไร5เล่มครับถ้าคุณตอบได้ทันทีแสดงว่ากฎข้อที่1คุณผ่านครับแต่ถ้าคุณยังลังเลหรืออาจจะมีความคลุมเครืออยู่ยังตอบได้ไม่ครบนั่นคือโอกาสที่ดีครับที่เราจะมาสร้างกฎแห่งความตั้งใจให้กับตัวเองทีนี้กฎข้อที่2กฎแห่งการตระหนักรู้ครับว่ากันว่าหากคุณคิดจะพัฒนาตัวเองคุณจะต้องรู้จักตัวเองเสียก่อนสิ่งนี้กำลังบอกอะไรเราครับมันคือเรื่องของการมีเป้าหมายและมันมีความชัดเจนในตัวเองนั่นเองผมจะให้คุณผู้ฟังค่อยๆมาตระหนักรู้กับตัวเองนะครับอะไรคือสิ่งที่คุณทำแล้วคนอื่นมักจะชมไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามยกตัวอย่างครับ
ผมอาจจะเป็นคนพูดเรื่องที่มีสาระเข้าใจง่ายสื่อสารแล้วทุกท่านรู้สึกว่ามันน่าฟังอันนี้ก็เป็นหนึ่งในการตระหนักรู้ที่มันเกิดขึ้นครับเพราะผมไปหาคำชมที่อาจจะเกิดขึ้นในอดีตซึ่งเราทุกคนสามารถมีการตระหนักรู้นั้นได้ครับเพียงแค่เราย้อนมองกลับไปในอดีตของตัวเองซึ่งคำถามต่อไปนี้ครับคือคำถามที่ถูกออกแบบให้คุณค้นหาตัวเองคำถามแรกง่ายๆครับผมอยากให้ทุกท่านตอบกับตัวเองนะครับคุณอยากทำอะไรครับคำถามที่สองคุณมีพรสวรรค์ทักษะและโอกาสอะไรบ้างที่ช่วยส่งเสริมให้คุณได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำคำถามที่สามครับแรงจูงใจของคุณในการทำสิ่งนั้นคืออะไรแรงจูงใจในที่นี้ครับอาจจะเป็นบางอย่างที่ขับเคลื่อนคุณอยากได้ความแน่นอนคุณอยากได้ความตื่นเต้นคุณอยากได้รับการยอมรับคุณอยากเป็นที่รักคุณอยากได้รับการเติมเต็มทางจิตวิญญาณหรือใดๆก็ตามแต่แรงจูงใจของคุณคืออะไรครับและทีนี้คำถามสุดท้ายครับคุณสามารถขอคำแนะนำจากใครได้บ้างที่จะช่วยเหลือคุณระหว่างทางไปสู่จุดหมายคุณคิดว่าคุณจะเข้าถึงแหล่งความรู้เหล่านั้นได้อย่างไรบ้างครับเพื่อที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการพัฒนาและได้ทำสิ่งที่คุณอยากทำจริงๆอันนี้คือชุดคำถามครับในการทำให้คนได้ตระหนักรู้ในตัวเองอันนี้คือสิ่งที่เราพูดถึงในกฎข้อที่2กฎข้อที่3ครับกฎแห่งกระจกเงาคุณต้องเห็นคุณค่าในตัวเองก่อนคุณถึงจะเพิ่มคุณค่าให้ตัวเองได้นั่นหมายความว่าเราจะไม่มีทางสร้างคุณค่าให้โลกนี้ได้เราจะไม่มีทางสร้างคุณค่าให้กับใครได้เลยจนกว่าเราจะเห็นคุณค่าในตัวเองคุณผู้ฟังว่าจริงไหมครับนี่คือกฎที่ว่าด้วยกฎแห่งกระจกเงาครับหากพูดถึงเรื่องคำที่ง่ายที่สุดมันจะเป็นคำที่เรียกว่า self esteem self esteem ก็คือความเคารพในตัวเองครับหนึ่งในวิธีการเพิ่ม self esteem ที่ง่ายที่สุดและเร็วที่สุดและผมเชื่อว่าทุกท่านทำตอนนี้ได้เลยนะครับขอบคุณสิ่งที่อยู่รอบตัวครับเริ่มต้นได้เลยนะครับพอคุณขอบคุณสิ่งที่อยู่รอบตัวเสร็จลองกลับมาขอบคุณตัวเองและทีนี้ครับจะมีฮอร์โมนบางตัวที่เป็นฮอร์โมนความสุขความพึงพอใจถูกปล่อยออกมาแล้วฮอร์โมนนั่นแหละครับจะทำให้คุณรู้สึกเคารพในตัวเองมากขึ้นตั้งแต่ตอนนั้นเลยอันนี้คือทางเลือกที่1กับทางเลือกที่2ครับอันนี้อาจจะต้องมีการลงทุนระดับหนึ่งบุคลิกภาพของคุณครับ ผมขออนุญาตนำแนวความรู้หนึ่งแล้วกันนะครับที่ไม่ได้อยู่ในหนังสือเล่มนี้เป็นชุดความรู้และก็ความลับหนึ่งของ Secret Service เขาบอกไว้แบบนี้ครับคนที่มีโอกาสที่จะถูกปล้นหรือตกเป็นเหยื่อในเหตุการณ์ร้ายๆมากที่สุดคือคนที่มีทีท่าว่าไม่เคารพตัวเองทีนี้คุณผู้ฟังลองทายครับหากเราจะทายว่าคนคนนี้เคารพตัวเองหรือเปล่าอะไรคือสิ่งที่เราจะดูเป็นลำดับแรกๆคำตอบนะครับ ร่างกายครับการจัดวางร่างกายของตัวเขาเองเขาเดินอกผายไหล่ผึ่งหรือเปล่าหรือเขาเดินไหล่ห่อการแต่งตัวของเขาประณีตเขาดูแลเสื้อผ้าหน้าผมของตัวเองหรือเปล่าหากเขาไม่ได้ดูแลสิ่งเหล่านั้นเลยมันมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นครับว่าเขาอาจกำลังไม่ได้เคารพตัวเองเท่าที่มันควรจะเป็นซึ่งสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้แหละครับมันเพิ่มโอกาสในการตกเป็นเหยื่อ ในมุมมองของ Secret Service นะครับผมมีโอกาสได้ฟังเอเจนต์เขาคุยกันซึ่งมันพีคมากครับเรื่องของภาษากายมันสะท้อนอะไรเราหลายอย่างมากโดยเฉพาะเรื่องของ Self Esteem ดังนั้นคีย์ที่สำคัญครับคุณจะไม่มีทางสร้างคุณค่าให้กับสิ่งใดๆได้เลยจนกว่าจะเห็นคุณค่าในตัวเองเสียก่อนรักตัวเองก่อนนั่นเองครับกฎข้อที่3กฎแห่งการทบทวน จงเรียนรู้ที่จะหยุดพักและคิดทบทวนเพื่อให้ตัวเองได้พัฒนา การก้มหน้าก้มตาทำโดยไม่ได้ทบทวนเลยมักจะส่งผลเสียมากกว่าส่งผลดีนั่นเองครับผมอาจจะมีคำแนะนำให้แบบนี้แล้วกันครับใน1 วันการมีเวลาได้เขียนหรือการได้คิดทบทวนว่าวันนี้
คุณทำอะไรได้เต็มที่แล้วหรือยังอันนี้จะเป็นตัวพลิกเกมชีวิตเลยนะครับผมจะเอา2เวิร์กช็อปมาให้คุณผู้ฟังแล้วกันนะครับเพื่อที่ว่าทุกท่านจะได้เอากลับไปใช้เลยเวิร์กช็อปตัวแรกครับมาจากคุณมาเชล โกลด์สมิธในช่วงท้ายของแต่ละวันขอให้คุณลองให้คะแนน1-10ในแต่ละดิเมนชันหรือแต่ละมิติต่อไปนี้ครับมิติที่1เป้าหมายวันนี้ที่กำลังจะหมดไปคุณได้ใช้ชีวิตสอดคล้องกับเป้าหมายคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนหรือไม่ถ้าคำตอบมันชัดมากๆคือ10 เต็ม 10ครับแต่ถ้าคำตอบคือไม่ค่อยชัดก็คืออาจจะไม่เต็ม10 Dimension ที่2ครับ process หรือ action การกระทำใดๆก็ตามที่นำคุณไปสู่เป้าหมายคุณให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ตัวที่3ครับ meaning of life ความหมายของชีวิตวันนี้ที่กำลังจะหมดไปคุณรู้สึกว่าคุณได้เจอความหมายหรือปรัชญาบางอย่างที่ทำให้คุณมีปัญญามากขึ้นหรือไม่ Dimension ที่4 happiness ครับความสุขวันนี้คุณมีความสุขหรือเปล่าถ้าคุณมีความสุขมากเลยก็คือ10 เต็ม 10ครับตัวที่5ครับ relationships ในวันนี้ที่กำลังจะหมดไปคุณดูแลความสัมพันธ์ของคุณได้ดีเยี่ยมมากน้อยแค่ไหนและตัวสุดท้ายครับ hard work การทำงานหนักวันนี้คุณอุทิศตนให้กับการทำงานหนักเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายแล้วหรือยังอันนี้คือการทบทวนมิติชีวิตทั้ง6นะครับหลังจากที่คุณผู้ฟังใกล้จะหมดวันผมแนะนำให้คุณไม่ทำตอนเช้าก็ทำตอนเย็นครับตอนเที่ยงมันจะยุ่งๆลองเอามาทบทวนแล้วให้คะแนนดูครับกระบวนการเล็กๆน้อยๆเหล่านี้แหละครับมันจะทำให้เราได้กลับมารีเฟล็กตัวเองอันนี้คือเวิร์กช็อปตัวแรกกับเวิร์กช็อปตัวที่2ครับจะมีอยู่3คำถามอันนี้อาจจะง่ายกว่าการให้คะแนนก่อนหน้า3คำถามที่ว่าได้แก่1วันนี้คุณเป็นยังไงบ้างและคุณก็เขียนคำตอบลงไปเลยครับถ้าคุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณเขียนเป็นเรื่องที่ดีก็เขียนบวกไว้ข้างหน้าแต่ถ้าไม่ค่อยดีก็เป็นลบไว้ครับวันนี้คุณเป็นยังไงบ้างคำถามที่2คุณคิดว่าผู้คนมองคุณอย่างไรสำหรับวันนี้ที่กำลังจะหมดไปและชุดคำถามสุดท้ายครับอะไรในวันนี้ที่คุณตอบสนองได้ดีและตอบสนองได้ไม่ค่อยดีคำถามสุดท้ายจะเป็นคำถามที่คุณจะซื่อสัตย์กับตัวเองโดยอัตโนมัติครับเพราะคุณจะต้องหาสิ่งที่ดีและหาสิ่งที่ไม่ดีคุณผู้ฟังลองเอาเวิร์กช็อป2ตัวนี้ไปใช้นะครับเพราะผมก็ใช้1ใน2ตัวนี้เหมือนกันนี่คือกฎแห่งการทบทวนครับเมื่อคุณได้ทบทวนคุณจะรู้ว่าจะพัฒนาอย่างไรและคุณจะทำน้อยแต่ได้มากนั่นเองกฎข้อที่5กฎแห่งความสม่ำเสมอครับแรงจูงใจผลักดันให้คุณเริ่มต้นแต่การมีวินัยจะทำให้คุณพัฒนาไม่ว่าใครก็ตามที่จะมีเป้าหมายในเรื่องใดๆล้วนต้องใช้ความสม่ำเสมอเข้ามาเป็นตัวยึดโยงหรือที่เราเรียกกันว่าวินัยนั่นเองครับหากแปลความหมายของวินัยในเชิงของความสำเร็จอย่างเดียวเลยมันจะแปลได้แบบนี้ครับวินัยเท่ากับความสามารถในการทำสิ่งที่สำคัญในเวลาที่ต้องทำแม้จะไม่ได้อยากทำแต่เขาก็เลือกที่จะทำอันนี้คือคอนเซปต์ของการมีวินัยครับและทุกท่านเชื่อไหมครับความสม่ำเสมอนี้เองจะทำให้คุณเคลื่อนภูเขาได้ทั้งลูกครับทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องคอนเซปต์ของการพัฒนาตัวเองทั้งหมดที่ผมกล่าวมามันจะเป็นทฤษฎีหรือบางครั้งเมื่อตั้งคำถามคุณผู้ฟังก็อาจจะไม่ได้เจอสภาพแวดล้อมที่จะทำให้คุณได้พัฒนาตัวเองแบบ 100% ถูกต้องไหมครับผมแนะนำแบบนี้แล้วกันครับยังจำได้ไหมครับในกฎที่ว่าด้วยเรื่องของการยกระดับตัวเองลองเปลี่ยนจากการใช้เงินไปกับการดูแลรูปลักษณ์ภายนอกอย่างเดียวเลยเสื้อผ้าเครื่องประดับหรืออะไรก็ตามที่คุณรู้เลยว่ามันไม่ได้ทำให้เราเก่งขึ้นผมจะแนะนำแบบนี้แล้วกันครับลองเอาทรัพย์สินจำนวนหนึ่งหรือเงินจำนวนหนึ่งลงทุนกับการเรียนสัมมนาสักคอร์สหนึ่งแค่คอร์สเดียวครับเพราะหลังจากนั้นคุณผู้ฟังจะรู้เองครับว่าควรจะไปต่อหรือเปล่าแล้วถ้าหากการตัดสินใจนี้จะเปลี่ยนชีวิตคุณผมก็จะแนะนำคอร์สเดียวเลยครับถ้าจะเป็นคอร์สแรกคือ NLP
NLP ครับคือคอร์สจิตวิทยาสื่อประสาทซึ่งตัวผมเองก็มีโอกาสได้เรียนมาก่อนมันจะมีการเปลี่ยนฟิลเตอร์ครับทำให้เรามองโลกในแบบที่ควรจะเป็นมากขึ้นเป็นการมองโลกที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จมากขึ้นจากสัมมนาตัวนี้จากคอร์สเรียนตัวนี้คุณผู้ฟังไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ครับแต่ผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วการได้ลงมือทำการได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่สนับสนุนให้คุณเก่งขึ้นมันอาจจะสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ในอีกแบบหนึ่งในแบบที่พอดแคสต์ตัวผมหรือหนังสืออาจจะยังให้ไม่ได้ผมจะขอแนะนำของ Life Literature แล้วกันนะครับหากพูดถึงเรื่อง NLP เดี๋ยวจะวางลิงก์ไว้ข้างล่างให้นะครับเดี๋ยวเรามาเรียนกันต่อไปครับกฎข้อที่6กฎแห่งสภาพแวดล้อมการเติบโตจะเจริญงอกงามในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมเคยมีพี่คนหนึ่งแล้วกันครับเคยบอกผมเอาไว้ว่าต้นกล้าไม่มีทางโตได้ในกระถางหรือถ้ามันโตมันก็จะโตไม่เต็มที่คุณผู้ฟังเองก็เช่นกันครับเราจะโตได้ไม่เต็มที่ถ้าเราอยู่ในกระถางนั่นเองกระถางที่ว่าก็คือสภาพแวดล้อมสำหรับหนังสือเล่มนี้ครับเขาอธิบายไว้แบบนี้ครับลองลงทุนแบบนี้นะครับนัดคนที่คุณรู้สึกว่าอยากขอคำแนะนำจากเขาแนะนำว่าเขาจะต้องเป็นคนที่มีบางอย่างที่เก่งกว่าคุณนัดเขากินข้าวครับแล้วคุณเป็นคนจ่ายค่าข้าวให้เขาและระหว่างที่คุณกินข้าวกับเขาถามให้มากที่สุดถ่วงเวลาให้เขาอยู่กับคุณให้มากที่สุดให้เขาพูดออกมาให้เยอะที่สุดอย่าเผลอพูดมากกว่าเขาเด็ดขาดอันนี้คือเวิร์กช็อปที่ผมอยากให้คุณลองทำครับกฎแห่งสภาพแวดล้อมผมมีความจริงอย่างหนึ่งซึ่งผมเชื่อว่าถ้าทุกท่านลองเอาไปทำนะครับคุณจะเห็นโอกาสมากมายนับไม่ถ้วนเลยและคุณจะเข้าใจเลยว่าทำไมคนประสบความสำเร็จเขาถึงสำเร็จมากขึ้นเรื่อยๆขออนุญาตเล่าประสบการณ์ของตัวเองให้ทุกท่านฟังนะครับจะมีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่ผมเริ่มอยากจะพัฒนาตัวเองไปให้ไกลกว่าจุดที่เป็นอยู่ซึ่งผมก็อาจจะมีแนวทางการอ่านหนังสือการลงเรียนสัมมนาการทำเวิร์กช็อปนู่นนี่นั่นแต่ผมจะมีวิธีหนึ่งซึ่งรู้สึกว่ามันเป็นหนึ่งในการลงทุนที่ท้าทายที่สุดแล้วกันครับผมจะนัดคนที่ผมอยากเรียนรู้กินข้าวหรือนัดเจอหรือนัดดื่มกาแฟแล้วผมก็จะไปคุยกับเขาผมขอคำปรึกษาเขาแล้วผมก็ขอความช่วยเหลือบางอย่างที่เขาช่วยได้และทุกท่านครับไม่เคยมีใครปฏิเสธที่จะให้ความช่วยเหลือครับถ้าเรามีความชัดเจนในตัวเองว่าเราต้องการอะไรและถ้าเราตอบได้ด้วยนะครับว่าเราพอจะให้อะไรเขาได้บ้างทุกคนจะยินดีให้สิ่งที่เราเรียกกันว่า connection ครับ connection จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราและเขาสามารถสร้างบางสิ่งบางอย่างที่ดีร่วมกันได้แต่ส่วนใหญ่แล้วครับคุณผู้ฟังลองดูคนที่มักจะพูดว่าไม่มีคอนเนคชั่นไม่มีใครมาสนับสนุนเขาเลยบางทีครับอาจเป็นเพราะเขายังไม่ได้สนับสนุนหรือยกระดับตัวเองมากพอสภาพแวดล้อมก็เลยไม่ได้เปลี่ยนนั่นเองนี่คือกฎแห่งสภาพแวดล้อมครับหวังว่าเรื่องราวนี้จะให้แง่มุมบางอย่างให้กับทุกท่านได้นะครับเป็นเกียรติมากครับที่ได้เล่าเรื่องนี้ทีนี้เรามาพูดถึงกฎข้อที่7กฎแห่งการออกแบบครับหากคุณอยากพัฒนาตัวเองให้เต็มที่คุณต้องมีกลยุทธ์ที่ดีครับซึ่งถ้าให้เรามาวางกลยุทธ์การพัฒนาตัวเองคลิปนี้น่าจะ2ชั่วโมงครับแต่ผมจะแนะนำคุณผู้ฟังแบบนี้ครับสำหรับคนจะมีสิ่งที่เรียกว่า Keystone Habit Keystone Habit ก็คือนิสัยอะไรก็ตามที่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วนิสัยตัวอื่นๆจะตามมาด้วย Keystone Habit ในเชิงที่ไม่ค่อยดีก็คือเวลาดูซีรีส์ดูหนังแล้วชอบหยิบป๊อปคอร์นมากินการดูหนังเป็น Keystone Habit อย่างหนึ่งของการไปหยิบป๊อปคอร์นมากินถูกต้องไหมครับเวลาผมไปโรงหนังผมก็ซื้อเหมือนกันครับไม่รู้เหมือนกันว่าซื้อมาทำไมแต่ทีนี้ Keystone Habit ในด้านที่ดีก็มีครับวันไหนที่เราตื่นเช้าเราจะรู้สึกออกกำลังกายง่ายกว่าวันที่ตื่นสายมีท่านใดเป็นไหมครับหากมื้อเช้ากินอาหารที่มีประโยชน์มื้อเที่ยงและมื้อเย็นเราจะดูแลอาหารที่มีประโยชน์ได้ง่ายขึ้น
หากตอนเช้าเราเริ่มทำงานที่สำคัญก่อนที่จะไปอ่านอีเมลเราจะจดจ่ออยู่กับงานได้มากขึ้นแล้ว productivity มันจะเพิ่มขึ้นนิสัยที่ต่อยอดกันไปเรื่อยๆแล้วนี่แหละครับเจ้าตัวนิสัยแรกเรียกว่า keystone habit ดังนั้นผมเลยอยากให้คุณผู้ฟังออกแบบ keystone habit ของตัวเองและผมแนะนำให้คุณเอามาใช้ตั้งแต่ช่วงแรกเริ่มของวันครับหลังจากตื่นนอนได้ยิ่งดีผมจะถามคำถามต่อไปนี้นะครับคุณผู้ฟังคิดว่ามีนิสัยอะไรบ้างที่คุณเชื่อว่ามันเป็นนิสัยที่ดีทำให้คุณพัฒนาและคุณอยากเอามาทำเป็นสิ่งแรกของวันวันนั้นเลยมีอะไรบ้างครับอ่านหนังสือทำสมาธิออกกำลังกายเก็บที่นอนก็ได้นะครับนี่แหละครับคือการออกแบบกลยุทธ์ตั้งแต่คุณตื่นนอนเลยและผมเชื่อว่า Keystone Habit นี่แหละครับจะทำให้วันของคุณไม่เหมือนเดิมและถ้าคุณทำวันของคุณให้ดีได้ทุกๆวันคุณจะไม่เก่งขึ้นได้อย่างไรจริงไหมครับทีนี้เรามาดูกฎข้อที่8ครับกฎแห่งความเจ็บปวดการรับมือกับประสบการณ์เลวร้ายได้ดีจะนำไปสู่การเติบโตที่ยิ่งใหญ่ถ้าหากผมให้คุณผู้ฟังลองนึกถึงช่วงเวลาที่ตัวเองเติบโตมากที่สุดถ้าผมทายนะครับคุณมักจะนึกถึงช่วงเวลาที่คุณเจออุปสรรคบางอย่างและคุณก็พยายามก้าวผ่านมันมาให้ได้คุณหมอสกอตต์เพคเขาบอกเอาไว้แบบนี้ครับชีวิตเป็นเรื่องยากแต่ความยากในที่นี้มันคือความยากที่ทำให้เราเก่งขึ้นฉลาดมากขึ้นรู้ว่าชีวิตคืออะไรและท้ายที่สุดเราจะได้ความอิ่มเอมใจหากเราเรียนรู้ที่จะเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดให้เป็นหากพูดถึงวิทยาศาสตร์ของการเติบโตในเชิงความสำเร็จนะครับคุณไม่จำเป็นจะต้องพาตัวเองไปเจ็บปวดตลอดเวลาครับคุณแค่ต้องรู้ว่าความเจ็บปวดไหนที่คุณจะรับกับความเจ็บปวดไหนที่มันไม่ได้สอดคล้องกับเป้าหมายของคุณเลยส่วนเป้าหมายจะชัดหรือไม่ชัดย้อนกลับไปที่ข้อแรกนั่นเองครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับบางครั้งชีวิตจะส่งโจทย์บางอย่างที่ทำให้เราเจ็บปวดและเขาก็ไม่ค่อยสนใจครับว่าเราจะรับได้หรือไม่แต่เรามีแค่ทางเลือกเดียวครับผ่านมันไปให้ได้นั่นเองอันนี้คือกฎข้อที่8ครับกฎข้อที่9กฎแห่งขั้นบันไดการเสริมสร้างคุณลักษณะที่ดีส่งผลต่อการพัฒนาตัวเองข้อนี้ผมชอบเป็นพิเศษและเดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายให้ทุกท่านเข้าใจนะครับคุณจอห์นซีแม็กซ์เวลล์ครับเขาบอกว่าหากคุณอยากจะประสบความสำเร็จคุณจะต้องมีหลายอย่างเดี๋ยวผมจะอธิบายว่าหลายอย่างในที่นี้คืออะไรคุณจะต้องมีหลายอย่างที่เหมือนคนสำเร็จ1คือค่านิยม2คือนิสัยส่วนตัว3คือคุณลักษณะหรือบุคลิกภาพในการสำรวจแทบทุกครั้งคนที่สามารถทำให้ตัวเองสอดคล้องกับตัวตนที่อยากเป็นท้ายที่สุดเขาจะได้เป็นคนแบบนั้นจริงๆแปลง่ายๆครับคนใดก็ตามที่สามารถเปลี่ยนชุดความคิดเปลี่ยนบุคลิกเปลี่ยนการกระทำให้สอดคล้องกับบุคคลที่ประสบความสำเร็จในภายหลังเขาจะได้รับความสำเร็จเป็นรางวัลตอบแทนจริงๆครับนั่นหมายความว่าหากผมถามคุณผู้ฟังแบบนี้ครับคุณคิดว่าคนประสบความสำเร็จเขาจะต้องมีชุดความคิดแบบไหนกันหรอครับเลือกมาให้ผมสัก3อย่างแล้วผมอยากให้คุณลองคอมเมนต์ให้ผมหน่อยได้ไหมครับเดี๋ยวผมจะรออ่านคนสำเร็จเขาจะต้องมีชุดความคิดแบบไหนครับที่คล้ายๆกันขอสัก3อย่างและความจริงคือผมเชื่ออย่างหนึ่งครับคุณผู้ฟังทุกท่านตอบได้และนั่นแหละครับคือธงที่เราจะปักและเราก็จะไปกันต่อไปเราจะพูดถึงสิ่งหนึ่งที่เราเรียกกันว่าคุณลักษณะผมชอบส่วนนี้ที่หนังสือเล่มนี้ได้เขียนไว้มากนะครับจงประเมินว่าชีวิตที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ผมอยากให้คุณผู้ฟังประเมินจริงๆนะครับคุณได้ให้ความสำคัญกับเรื่องใดมากที่สุดระหว่างการพัฒนาตัวตนภายในหรือภาพลักษณ์ภายนอกดูได้ง่ายๆแบบนี้ครับและมันอาจจะทำให้คุณเจ็บปวดนะครับแต่ผมอยากให้ดูมากๆตรงนี้
ดูจากการใช้เงินใน1 ปีที่ผ่านมาคุณใช้จ่ายไปกับอะไรมากกว่ากันระหว่างเสื้อผ้าเครื่องประดับและข้าวของเครื่องใช้หรือหนังสือและการเรียนรู้การเข้าร่วมงานสัมมนาลองพิจารณาดูว่าเดือนที่ผ่านมาหรือปีที่ผ่านมาคุณใช้เวลาและทรัพยากรทั้งหมดไปกับเรื่องอะไรหากคำตอบไปอยู่กับเรื่องของเสื้อผ้าเครื่องประดับหรือภาพลักษณ์ภายนอกหมดเลยทุกท่านก็พอจะรู้ใช่ไหมครับว่าแนวโน้มที่เกิดขึ้นมันคืออะไรแต่ทีนี้หากคุณใช้เงินส่วนใหญ่ไปกับหนังสือการเข้าร่วมสัมมนาหรือแม้แต่เวลาที่คุณใช้ไปกับการเรียนรู้นั่นแหละครับคือคุณกำลังสร้างคุณลักษณะที่ดีที่จะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จคุณกำลังใช้กฎแห่งขั้นบันไดอยู่ครับและเมื่อบันไดถูกตั้งให้สูงขึ้นไปเรื่อยๆคุณก็จะเติบโตมากขึ้นดังนั้นสิ่งที่เราทำเป็นนิสัยทุกวันการลงทุนลงแรงลงเวลาที่เกิดขึ้นซ้ำๆจะเป็นตัวกำหนดผลลัพธ์ในอนาคตที่เกิดความแตกต่างกันอย่างมหาศาลว่าด้วยกฎแห่งขั้นบันไดครับกฎข้อที่10เรามาที่กฎข้อนี้นะครับกฎแห่งยางยืดคุณจะหยุดเติบโตเมื่อสูญเสียความตึงเครียดจากความต้องการก้าวจากจุดที่ตัวเองอยู่ไปสู่จุดที่สามารถไปถึงหากทุกท่านลองสังเกตดูดีๆนะครับช่วงเวลาที่เรามีความเครียดอ่อนๆย้ำนะครับความเครียดอ่อนๆไม่ใช่ความสิ้นหวังนะครับความเครียดเหล่านั้นมักจะทำให้เราเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีขึ้นถึงแม้มันจะยากบ้างในบางครั้งก็ตามผมจะมีแผนภาพหนึ่งให้ทุกท่านดูครับเป็นแผนภาพของคุณเรย์ดาริโอจากหนังสือ Principle กราฟชีวิตของมนุษย์ครับจะวนเป็นแบบในภาพนี้เลยมันจะมีช่วงหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราเติบโตขึ้นเราเก่งขึ้นเหมือนเราจะประสบความสำเร็จมากขึ้นด้วยแต่แล้วสักพักหนึ่งเราก็จะเจอเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตของเรากำลังค่อยๆดิ่งลงพอชีวิตของเราค่อยๆดิ่งลงครับเราจะก้าวเข้าสู่โซนของการเรียนรู้หากเราตัดสินใจที่จะไม่ยอมแพ้กับมันและเมื่อเราเรียนรู้เราอาจจะมีล้มเหลวบ้างระหว่างทางแต่กราฟชีวิตมันจะค่อยๆสูงขึ้นเพราะเรารู้สึกว่าเราเจอโอกาสบางอย่างจากอุปสรรคนี้จนกระทั่งคุณเรียนรู้ที่จะก้าวข้ามผ่านมันมาได้กราฟชีวิตของคุณก็จะสูงขึ้นกว่าจุดแรกเริ่มและทีนี้ครับพอกราฟของเราสูงขึ้นกว่าจุดแรกเริ่มอีกสักพักหนึ่งเราก็จะเจอเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่ากราฟชีวิตของเราม้วนวนลงมาข้างล่างเหมือนเดิมมันจะเป็นแบบนี้เสมอครับแต่หากตอนนี้คุณกำลังเจอช่วงชีวิตที่กราฟกำลังม้วนลงผมขอให้ทุกท่านลองดูภาพนี้ดีๆครับจุดม้วนแต่ละจุดหากเทียบกันดูแล้วคุณจะอยู่สูงขึ้นกว่าจุดม้วนก่อนหน้าเสมอตอนนี้ที่คุณกำลังเจออุปสรรคอยู่ตอนนี้นะครับอย่างน้อยคุณก็เป็นคนที่เก่งกว่าตัวคุณจากช่วงก่อนหน้าถึงแม้ตอนนี้คุณกำลังจะเจออุปสรรคอยู่ก็ตามมันจะเป็นแพทเทิร์นแบบนี้เสมอครับและกฎแห่งยางยืดนี่แหละครับที่ว่าด้วยเมื่อเราเจอความตึงเครียดเราจะเก่งขึ้นถ้าเราตัดสินใจไม่ยอมแพ้ทีนี้กฎที่11ครับกฎแห่งการแลกเปลี่ยนการพัฒนาตัวเองต้องแลกมาด้วยการเสียสละการเสียสละในที่นี้คือการเสียสละแรงเวลาทรัพยากรต่างๆเพื่อที่คุณจะได้บางสิ่งที่คุณปรารถนามาผมเลยจะมีคำถามสั้นๆเลยครับเวลาใช้คำว่าคนรุ่นใหม่แล้วกันครับหากอยากจะประสบความสำเร็จต้องทำอย่างไรเพราะคำตอบมันมีกว้างมากผมก็จะถามคำถามสั้นๆเลยครับคุณกล้าแลกหรือกล้าเสียสละสิ่งที่คุณมีอยู่หรือเปล่าเพื่อที่จะประสบความสำเร็จคุณอาจต้องเสียสละเวลาไปปาร์ตี้คุณอาจต้องเสียสละเวลาที่คุณจะได้ไปจีบคนนั้นจีบคนนี้คุณอาจจะต้องเสียสละเวลาเล่นคุณอาจจะต้องเสียสละเวลาที่คุณจะไปดูซีรีส์มาอ่านหนังสือมาออกกำลังกายมาพัฒนาตัวเองในขณะที่คนอื่นเย็นวันศุกร์เขาอาจจะไปเที่ยวไปปาร์ตี้กันแต่คุณจะต้องเสียสละช่วงเวลานั้นมาพัฒนาตัวเองคำถามคือคุณพร้อมเสียสละหรือเปล่า
ถ้าคำตอบคือพร้อมครับลงมือทำครับจะไม่มีคำว่าแต่เลยเพราะสิ่งเหล่านี้มันต้องเสียสละครับหากเราอยากได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งมาเราจะต้องยอมแลกบางสิ่งไปหากเราจะเคลื่อนไปข้างหน้าเราก็จะต้องทิ้งบางอย่างไว้ข้างหลังตามกฎของนิวตันครับกฎข้อที่12กฎแห่งความสงสัยใคร่รู้ครับจงหมั่นตั้งคำถามคุณไม่จำเป็นต้องมีทุกคำตอบแต่การที่คุณมีคำถามจะทำให้คุณเปิดอภิปัญญาของตัวเองอันนี้ผมอาจจะนำคอนเซปต์มาจากการโคชชิ่งนะครับการตั้งคำถามไม่มีใครสามารถต้านทานแรงกดดันจากคำถามได้ครับคุณผู้ฟังสงสัยไหมครับคลิปหลังๆของ The Library ผมจะไม่ค่อยให้คำตอบอะไรง่ายๆเท่าไหร่แต่ผมมักจะใช้คำถามกลับไปเหตุผลสั้นๆเลยครับเราทุกคนเข้าใจและมีทรัพยากรที่ต้องการอยู่แล้วในตัวเองแล้วสิ่งที่ทำให้เราเจอทรัพยากรนั้นได้มีประสิทธิผลมากที่สุดคือการใช้คำถามและกระตุ้นให้เขาได้คิดแล้วคุณผู้ฟังลองคิดดูสิครับหากคุณตั้งคำถามเพื่อที่จะดึงศักยภาพของตัวเองบ่อยๆคุณจะไม่เก่งขึ้นได้อย่างไรจริงไหมครับเมื่อกี้ผมก็ใช้ชุดคำถามครับทีนี้คุณผู้ฟังลองตอบผมหน่อยครับหากชีวิตนี้ไม่มีข้อจำกัดอะไรเลยอะไรคือสิ่งที่คุณจะทำแตกต่างไปจากเดิมมันคือชุดคำถามถูกต้องไหมครับและคำตอบนั้นมันจะเป็นคำตอบที่ทรงพลังมากเพราะมันมาจากคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตครับตัวท่านเองอันนี้คือกฎแห่งความสงสัยใคร่รู้ครับหมั่นตั้งคำถามต่อไปครับกฎข้อที่13กฎแห่งการมีแบบอย่างการพัฒนาตัวเองเป็นเรื่องยากครับเมื่อคุณไม่มีใครให้ยึดถือเป็นแบบอย่างมันจะยากมากยิ่งขึ้นไปอีกผมเลยอยากให้คุณผู้ฟังลองตั้งโรโมเดลของตัวเองว่าใครที่คุณรู้สึกว่าเขาเป็นแรงบันดาลใจให้คุณได้หากคุณเลือกได้คุณอยากมีชีวิตแบบเขาผมก็เลยจะให้คำแนะนำสั้นๆขออนุญาตให้คำแนะนำแบบนี้แล้วกันนะครับอยากมีชีวิตแบบใครก็ฟังคำแนะนำจากเขาหากคนที่เขามาแนะนำคุณมาสอนคุณไม่ได้มีชีวิตแบบที่คุณต้องการการฟังบ้างไม่ฟังบ้างอาจจะดีกว่าก็ได้เท่านี้เลยครับ หรือถ้าเขามีชุดความรู้บางอย่างหรือมีแนวความคิดบางอย่างที่เขาให้แรงบันดาลใจคุณได้นั่นก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้เลือกเรียนรู้กับเขาครับต่อไปครับกฎข้อที่14กฎแห่งการยกระดับยิ่งคุณพัฒนาความสามารถของคุณจะยิ่งเพิ่มขึ้นยิ่งคุณค่อยๆเรียนรู้อย่างการใช้เวลาตอนนี้ครับคุณจะเอาเวลาไปดูสื่อไปทำอะไรก็ได้แต่คุณยังเลือกมาเรียนรู้นั่นเท่ากับว่าคุณกำลังเอากฎแห่งการยกระดับมาใช้กับตัวเองแน่นอนว่าคุณจะเก่งขึ้นแน่นอน และกฎข้อที่15ครับกฎแห่งการเอื้อเฟื้อการพัฒนาตัวเองจะทำให้คุณได้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตครับคุณจะพัฒนาผู้อื่นไปด้วยครับหนึ่งในทฤษฎีของหนังสือที่ว่าด้วยความมั่งคั่งของชาตินะครับผมจำชื่อผู้เขียนไม่ได้อดัมสมิธครับที่เป็นทฤษฎีที่ว่าเมื่อคนคนหนึ่งโฟกัสกับตัวเองโฟกัสกับการพัฒนาพรสวรรค์ทำสิ่งที่ตัวเองถนัดการทำแบบนั้นจะทำให้ผู้อื่นได้รับผลประโยชน์ไปด้วย หากคุณผู้ฟังโฟกัสกับการพัฒนาตัวเองในแง่มุมความสำเร็จในแง่มุมความคิดการใช้ชีวิตร่างกายการดูแลสุขภาพคุณจะไปเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นโดยไม่รู้ตัวครับไม่ว่าคุณจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามนั่นหมายความว่าทุกท่านที่กำลังฟังผมอยู่ครับคุณยกระดับชีวิตผู้อื่นได้ทุกคนครับและนั่นคือสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่คุณจะมอบให้กับตัวเองและโลกใบนี้ครับ และนี่ก็คือบทเรียนจาก15กฎทองแห่งการพัฒนาตัวเองที่ผมนำมาให้คุณผู้ฟังนะครับเราได้มาเรียนรู้หนังสือเล่มนี้ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง15กฎนี้ลองดูครับมีข้อไหนที่คุณทำได้ดีและมีข้อไหนที่คุณรู้สึกว่ายังทำได้ดีกว่านี้และนี่ก็คือบทเรียนที่เรามาเรียนรู้ด้วยกันครับในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วทั้งผู้ร่วมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวสิงห์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับถ้าคุณรักในการพัฒนาตัวเองครับทุกท่าน โปรดกด Subscribe ให้ The Library เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของ1 ล้านซับด้วยครับได้ไหมครับ
กดข้างล่างเลยครับ